วัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกำลังตัวดีอีกแล้วนะคะวันนี้จะพาไปเดินชมวิวทะเลนะคะของประเทศออสเตรเลียค่ะว่าจะสวยแค่ไหนอันนี้ก็คือแผนที่นะคะที่เราจะเดินวันนี้ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เราก็จะเดินตามแผนที่ไปเรื่อยๆนะคะชมวิวทะเลไปดูกันเลยค่ะว่าจะสวยขนาดไหน